เหตุผลสำคัญนะคะที่ทำให้แรงงานในภาคการท่องเที่ยวและบริการขาดแคลนหลังเกิดโควิด -19 เพราะว่าแรงงานจำนวนไม่น้อยค่ะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในอาชีพนะคะก็เลยไม่ได้กลับมา มีตัวเลขนะคะอย่างเช่นแรงงานที่ทำงานในส่วนของนวดไทยแล้วก็สปาหายไปประมาณ60%จากตลาดค่ะส่วนแรงงานที่ทำหน้าที่ขับรถทัวร์บริการนักท่องเที่ยวนะคะก็ลดลงไปถึง50-60%ค่ะกระทรวงแรงงานนะคะรับทราบถึงปัญหาดังกล่าวค่ะซึ่งนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานนะคะซึ่งเป็นประธานการประชุมร่วมกับสมาคมโรงแรมไทยสมาคมผู้ค้าปลีกไทยและผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวและบริการนะคะระบุว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะกระทรวงมีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดทุกจังหวัดลงพื้นที่ไปพบปะพูดคุยกับสมาคมเครือข่ายผู้ประกอบการนะคะเพื่อสอบถามถึงตำแหน่งงานคุณสมบัติต่างๆที่ต้องการค่ะซึ่งพบว่าความต้องการในกลุ่มโรงแรมนะคะมีมากถึง 9,700 ตำแหน่งค่ะเบื้องต้นนะคะได้มีการดำเนินการเร่งด่วนในการสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษาทำงานแบบพาร์ทไทม์ค่ะซึ่งจะช่วยให้สถานประกอบการมีแรงงานเพียงพอนะคะขณะเดียวกันมีการเร่งประสานสถานศึกษาเอกชนปรับเวลาส่งนักเรียนนักศึกษาสาขาการท่องเที่ยวและโรงแรมเข้าฝึกอบรมภายใต้ระบบทวิภาคีด้วยค่ะสำหรับข้อเรียกร้องให้นำแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนะคะมาทดแทนเรื่องนั้นนะคะทางกระทรวงแรงงานขอให้เป็นทางเลือกสุดท้ายค่ะมีความเห็นจากผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะคะอย่างนายกสมาคมโรงแรมไทยค่ะบอกว่าตอนนี้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยนะคะตอนนี้ค่ะต้องแก้ปัญหาด้วยการที่จะต้องนำเอาเด็กฝึกงานมาทำงานหรือว่านำเอาแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านมาทำงานด้วยเช่นกันนะคะตำแหน่งงานที่ขาดแคลนอย่างหนักค่ะนั่นก็คือแม่บ้านพนักงานต้อนรับแล้วก็พนักงานในห้องครัวหรือว่าเครื่องดื่มนะคะซึ่ง2 ส่วนนี้ค่ะเป็นส่วนที่จะต้องมีทักษะและประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะคะพร้อมกับย้ำว่าถ้าหากปัญหาการขาดแคลนแรงงานไม่ได้รับการแก้ไขนะคะก็จะไปกระทบกับเรื่องของการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวค่ะขณะที่การสำรวจการทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการบริการนักท่องเที่ยวนะคะก็พบว่านวดไทยค่ะเป็นสาขาที่ขาดแคลนไม่แพ้สาขาอื่นเลยนะคะผู้จัดการร้านนวดไทยย่านประตูน้ำเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนี้ก็จัดหาพนักงานนวดไม่ทันค่ะเดิมช่วงก่อนโควิดนะคะก็มีประมาณ30 คนตอนนี้ก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าพนักงานที่มาให้บริการมีน้อยนะคะนักท่องเที่ยวก็ต้องรอบ้างค่ะซึ่งการหาพนักงานเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายค่ะเราก็รับเรื่อยๆค่ะแต่ช่วงนี้อาจจะหายากไหมคะใช่ค่ะเพราะประเทศเปิดแล้วร้านก็เปิดเยอะแล้วค่ะแล้วเขาบางทีก็ออกต่างประเทศอะไรด้วยค่ะลงใต้อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก็พนักงานก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะเหมือนแต่ละร้านต้องแย่งๆกันด้วยไหมคะใช่ค่ะนายกสมาคมจารวีเพื่ออนุรักษ์นวดแผนไทยนะคะบอกว่าการระบาดของโควิด -19 ค่ะทำให้พนักงานนวดไทยออกจากระบบไปประมาณ65%นะคะ60%ไปทำงานนวดไทยที่ต่างประเทศค่ะที่เหลือก็ทำการเกษตรค้าขายแล้วก็ทำงานโรงงานนะคะนั่นก็ทำให้พนักงานนวดไทยขาดแคลนมากค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะบอกว่าปัจจุบันค่ะบุคลากรในภาคการท่องเที่ยวเกี่ยวกับการต้อนรับร้านอาหารหายไปเลยนะคะไม่กลับมามากกว่า40%สถานประกอบการก็พยายามที่จะสร้างแรงงานขึ้นมาใหม่ค่ะแต่ว่าแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการมีนักศึกษาจบภาคการท่องเที่ยวที่จะนำมาฝึกงานในช่วงเวลานี้ค่ะเรากำลังร่วมโดยหารือกับกรมการท่องเที่ยวว่าหาวิธีจัดคอร์สร่วมกับทางภาคเอกชนและจัดอบรมให้เร็วที่สุดดีที่สุดก็คือขนาดนี้ก็มีนักศึกษาจบในภาคการท่องเที่ยวนี่เยอะเอานักศึกษาเหล่านั้นเข้ามาฝึกอบรมและเป็นพนักงานได้ไหมคุณพรวดีคุณจิราชาตาคะสำหรับแนวทางที่ภาคเอกชนต้องการให้กระทรวงแรงงานเร่งทำเลยนะคะก็คือการทำตลาดค่ะเป็นการแมทชิ่งนะคะระหว่างแรงงานกับผู้ประกอบการให้ได้มาเจอกันค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ประกอบการนะคะมีความเป็นห่วงนั่นก็คือทักษะของแรงงานโดยเฉพาะเรื่องของภาษาค่ะค่ะขอบคุณคุณนันทิมา